น้องมักลองหอนเนื้อกำลังหวานพอดีเลยสุดยอดเลย
ซับเหนียวแล้วพอดีเนาะสีนุ่มกำลังพอดีนะตอนกินข้าวโพดเราก็ไปกินเฟอร์นันนึงเนาะก็ต้องไปกินเลียบไป
อืมตั้งที่จำเลยบ้าง